วัสดีครับทำอาหารญี่ปุ่นเร็วถูกอร่อยครั้งนี้นะครับทำ TKG โอ้อะไร TKG ที่อะไร K อะไร G อะไร TKG โอเคที่卵ไข่K かけราดG ご飯ข้าว TKG 卵かけご飯ไข่ดิบราดข้าวก็ข้าวหน้าไข่ดิบข้าวหน้าไข่สด卵かけご飯 TKG โอเคโอ้ที่ว่าเดี๋ยวข้าวหน้าไข่ดิบรู้แล้วราดไข่ดิบหน้าข้าวใช่ไหมใช่แต่ว่า no ไม่ใช่แค่นี้นะวันนี้แนะนำว่ากินยังไงอร่อยมากกว่าโอเคทำกินกันเถอะอร่อยว้าวข้าวมาแล้วข้าวสวยไข่โอเคกินข้าวไข่ดิบธรรมดาก่อนครับผมไม่เอาอันนี้คาราซะอันนี้ไม่เอาคาราซะบ๊ายบายมี2 อันคาราซะไม่เอาบ๊ายบายก็กินได้นะกินได้แต่ว่าผมไม่กินก็ใส่โชยุก็ตึ๊ด1 2 3 4 5 6 7ก็ผมพอแล้ว6-7 กันพอแล้วบางคนชอบ20 กัน30 กันจุดผมไม่เอานะครับ6-7 กันก็พอแล้วอร่อยแน่นอนนะครับอร่อยแน่นอนโอเคいただきますอร่อยมากกินได้ทุกวันเลยนะครับเทว่าวันนี้นะครับอันนี้อร่อยแล้วแต่ว่าผมแนะนำกินยังไงก็อร่อยมากกว่าน้องจ้าสลายคอมบุก็หอมดีนะหอมดีก็กินอันนี้สุขภาพดีด้วยโอเคจืออร่อยกุ้ง
150%แต่ว่า150%ดีเนาะแต่ว่าพอไหมครับ150%พอไหมครับผมไม่พอยังไม่พอ150%ยังไม่พอเอา250เอาอีกโอเคเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะโอเคสามมโอเคใส่สามมชอบไหมครับสีสวยนะโอเคลองชิมดูอร่อยขึ้น200%200ข้าวไข่ดิบก็กินอาหารเช้ากินได้ทุกวันเลยครับก็กินอันนี้ก็1 วันมีขับรันใจ1 วันทั้งวันเลยที่ว่า200%พอไหมครับ200%พอไหมพอที่ว่ายังไม่พอโอเคเอาอีกชาดาสไลด์ครับผมสไลด์เราเรียกว่าโนริつくだ煮โนริつくだ煮หอมดีนะหอมดีก็เวลาเด็กกินอย่างนี้ชอบมากเลยฮะโอ้yes อร่อยขึ้น300% 300ชอบ300พอไหม300เองพอไหม no ยังไม่พออร่อยแต่ว่ายังไม่พอโอเคให้อร่อยขึ้น500%เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะพลังสลายให้สลายมีรสชาติด้วยนะสลายให้พุดทุนหนึ่งมีแผลใบนะครับมีแผลใบโปก็อันนี้กินยังไงกินแบบนี้ไม่ใช่กินแบบนี้ไม่ใช่นะเรากินแบบนี้พุดเจอว้าวกินแบบนี้ดูดิว้าวปุ๊บปุ๊บมีความสุขมาก
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อร่อยกึ่ง500%500%ใช่โยเอาอีกหยุดไม่ได้กินหมดแล้วごちそうさまでしたอร่อยมากวันนี้ก็อันนี้ทำง่ายทำเร็วถูกด้วยนะครับก็อยากให้กินอร่อยอาหารญี่ปุ่นทุกวันเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย